สวัสดีครับสันตปาปาเป็นตำแหน่งประมุขสูงสุดของชาวคริสต์หลายกลุ่มโดยทั่วไปจะหมายถึงประมุขของชาวคาทอลิกตำแหน่งนี้ได้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันสันตปาปาองค์แรกคือปีเตอร์ส่วนองค์ปัจจุบันคือสันตปาปาฟรานซิสสัญลักษณ์ของตำแหน่งสันตปาปาคือมงกุฎ3 ชั้นซึ่งหมายถึงเป็นประมุขของคริสตจักรคาทอลิกเป็นบิชอปของกรุงโรมและเป็นประมุขของนครรัฐวาติกันมงกุฎดังกล่าวเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑสถานณกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาต่อมาใช้มงกุฎแบบบิชอปซึ่งเป็นรูปปลายแหลม2 ชั้นสันตปาปามาจากการเลือกตั้งโดยคาร์ดินัลที่อายุไม่เกิน80 ปีได้เสียงสนับสนุนไม่น้อยกว่า2 ใน 3กับอีก1 เสียงของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงและต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจหากผู้ได้รับเลือกตอบปฏิเสธก็ต้องเลือกคนใหม่จนได้คะแนนตามกำหนดหากตอบว่ายินดีรับตำแหน่งก็ถือว่าเป็นสันตปาปาองค์ใหม่ตั้งแต่ขณะนั้นหน้าที่ประการแรกของสันตปาปาคือปรากฏตัวให้ประชาชนที่มารอเฝ้าอยู่ณลานโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ได้ชมบารมีและอวยพรให้ทุกคนต่อจากนั้นก็ประกาศรับรองตำแหน่งสำคัญที่มีอยู่เดิมหรือแต่งตั้งใหม่และกำหนดวันสวมมงกุฎซึ่งพระองค์จะยกสวมเองชาวคาทอลิกถือว่าสันตปาปาเป็นผู้ไม่ผิดพลั้งในการตัดสินปัญหาขัดแย้งเรื่องคำสอน